ผมหัวคิ้วหูตาจมูกปากริมฝีปากแก้มคางคอไหล่แขนข้อศอกหลังหน้าอกเอวมือนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยขาหัวเข่าท้องก้นเท้าเล็บคุณมานะเป็นยังไงบ้างคุณมานะเป็นยังไงบ้างผมปวดท้องมากครับคงจะหิวข้าวผมปวดท้องมากครับคงจะหิวข้าวฉันมียาแก้ปวดท้องกินก่อนทานอาหารนะคะฉันมียาแก้ปวดท้องกินก่อนทานอาหารนะคะฉันต้องไปก่อนนะแล้วเจอกันฉันต้องไปก่อนนะแล้วเจอกันฉันโทรเรียกประกันรถยนต์แล้วนะคะตอนนี้คุณต้องไปโรงพยาบาลก่อนฉันโทรเรียกประกันรถยนต์แล้วนะคะตอนนี้คุณต้องไปโรงพยาบาลก่อน
ตอนนี้คุณขาหักนะครับ อีก1 สัปดาห์ถึงจะออกจากโรงพยาบาลได้ ตอนนี้คุณขาหักนะครับ อีก1 สัปดาห์ถึงจะออกจากโรงพยาบาลได้ ผมยังสามารถเล่นฟุตบอลได้เหมือนเดิมไหมครับ ผมยังสามารถเล่นฟุตบอลได้เหมือนเดิมไหมครับ ได้ครับ แต่ต้องพักฟื้นหลายเดือน ได้ครับ แต่ต้องพักฟื้นหลายเดือน เป็นยังไงบ้าง ขาหาย หรือยัง เป็นยังไงบ้าง ขาหาย หรือยัง ใกล้จะหายแล้วครับ คิดว่าอาทิตย์หน้า น่าจะซ้อมได้แล้ว ใกล้จะหายแล้วครับ คิดว่าอาทิตย์หน้า น่าจะซ้อมได้แล้ว โค้ชครับ แขนผมหักครับ โค้ชครับ แขนผมหักครับ ฉันปวดหัว ฉันปวดหัว ตา ของฉันบวม ตา ของฉันบวม น้ำมูกไหล น้ำมูกไหล ฉันปวดฟัน ฉันปวดฟัน ฉันทาลิปบัม เพราะว่าริมฝีปากของฉันแห้งมาก ฉันทาลิปบัม เพราะว่าริมฝีปากของฉันแห้งมาก ฉันปวดคอ ฉันปวดคอ ฉันปวดไหล่ ฉันปวดไหล่ ฉันปวดหน้าอก ฉันปวดหน้าอก ฉันปวดหลัง ฉันปวดหลัง ฉันปวดท้อง ฉันปวดท้อง ฉันหิวข้าว ฉันหิวข้าว ฉันเลือดไหล ฉันเลือดไหล อาเจียน อาเจียน เป็นลม เป็นลม ตาย ตาย